ตอนนี้เรากำลังจะไปค่ายมวยววัฒนะนะคะตื่นเต้นมากเลยอ่ะถึงแล้วอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาค่ะบ้านแฟนค่ะเกิดมาอยู่นี้ค่ะเราจะไปค่ายมวยก็อยู่บ้านเขาเลยอยู่บ้านพ่อค่ะพ่อก็นั่งเฝ้านักมวยค่ะนั่งคุมตอนนี้นะคะอยู่ที่ววัฒนาซึ่งมันเป็นข่ายมวยของเพื่อนมีนาที่ซื้อมาลินะคะอันนี้นะคะเป็นข่ายมวยที่เด็กเรียนฟรีเลยเพราะว่ามาลิแบบใจกว้างมากเลยสำหรับชุมชนเขาก็ช่วยเหลือเด็กแล้วก็ให้โอกาสที่จะมาเล่นอะไรเล่นกีฬานะคะที่มันมีประโยชน์สำหรับที่นี้นะคะคือค่ายมวยววัฒนะเราทำมวยมาประมาณ5 ปีนะคะปีนี้ก็ปีที่5นะคะแล้วสมัยก่อนนะคะที่ได้แต่งงานกับแฟนนะคะเขาว่าเคยเป็นความฝันของเขาที่อยากเปิดค่ายมวยในบ้านเขาเพราะว่าแฟนน่ะเล่นกีฬาเก่งทุกอย่างแต่ไม่เคยมีสนับสนุนไม่เคยมีทางที่ว่าจะไปไหนแล้วเขาเคยบอกว่าอยากเปิดค่ายมวยอยู่บ้านอยากช่วยเหลือเด็กอยากให้มีกีฬาอยากให้มีกิจกรรมอยากให้แบบพาเด็กไปตามความฝันใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆตอนเราเปิดค่ายมวยเราไม่ได้ตั้งใจนะคะคือเรากลับมาจากแคนาดาเราไม่อยู่บ้านพ่อค่ะแล้วมาลีกับแฟนขาดมวยไม่ได้ค่ะเราก็แบบอยู่ในเส้นเลือดนะคะ แล้วแฟนชวนน้นไปสอนมวยอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็มาลีไปเตะเป้าอยู่หน้าบ้านเวลาเราเตะเป้ามันจะมีเสียงไอซ์แล้วก็เด็กหน่วยมาเขาสนใจเสียงคืออีหยังเราก็มีฝรั่งเขาในบ้านนะมันบ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีฝรั่งเท่าไหร่ นอกจากมาลีก็เตะเป้าไปนู่นแล้วก็เด็กน้อยมาถามซ้อมมวยด้วยกันได้ไหมมาลีบอกได้มาซ้อมด้วยกันจากวันโน้นทุนวันนี้เด็กไม่ได้ไปไหน มาอยู่ทุกวันแล้วจากชวนนนนะคะเราซ้อมหน้าบ้านเฉยๆไม่มีกระสอบไม่มีอะไรชวนนนก็แค่มาลีกับเทรนเนอร์เก่าแล้วก็ซ้อมแบบพื้นๆแค่นี้นะคะซ้อมกับเทรนเนอร์2 คนแล้วก็เด็กหน่วยก็มาเยอะมากเลยค่ะเขาอยากซ้อมมวยใช่ไหมคะแล้วบางคนก็อยากชกแล้วจากนนก็เราก็ลงวิดีโอทางเฟซใช่ไหมคะแล้วฝรั่งก็เห็นฝรั่งก็อยากช่วยเนาะแบบเห็นแล้วซ้อมแบบบ้านนอกไม่มีอะไรซ้อมกับจินนี่แล้วฝรั่งก็บริจาคตังค์แล้วก็เราสั่งค่ายมวยที่เราเห็นมาทุกวันนี้นะคะตอนอายุ14 ปีนะคะดูหนัง Rocky นะคะแล้ว Rocky เป็นมวยสากลก็เลยอยากต่อยมวยสากลแล้วมวยแต่ว่าเป็นมวยสากลมวยไทยยังไม่รู้จัก
ขายมวยมันบานมะลิมันจะเป็นบ้านนอกด้วยนะคะไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีอะไรแต่อีกหมู่บ้านนึงเขามีขายมวยไทยแล้วเพื่อนบอกว่ามวยสากลไม่มีแต่ไปลองไปดูมวยไทยสิมารีก็เอามวยไทยคืออีหยังไปวันแรกแล้วติดใจเลยม2ม3ม4ม5ม6อยู่ขายมวยทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดไม่ขาดไม่อะไรชอบมากเลยค่ะชอบแบบไม่ได้ออกจากค่ายมวยคือเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานอยู่ร้านอาหารแต่นอกจากนี้ไปทุกวันชอบมากเลยและไปต่อยมวยด้วยไปเจอคนไทยที่สอนมวยที่แคนาดาใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่าต้องไปประเทศไทยด้วยนะประเทศไทยคือเป็นมรดกโลกของมวยไทยเป็นบ้านของมวยไทยเขาเลยแนะนำว่าต้องไปแล้วจบม.6 ก็ทำนางโก้สางปีนึงไปเลยซื้อตัวไปไม่ใช่ไปกลับซื้อตัวไป แล้วก็มาถึงค่ายมวยกรุงเทพไม่รู้เรื่องอะไรพูดภาษาไทยไม่ได้วัฒนธรรมไม่รู้อีหยังสักอย่างอยากชกมวยตั้งใจมากชกมวยประมาณ40กว่าครั้งค่ะและเจอแฟนก็ไปอีกครั้งนึง ได้แฟนแล้วก็เริ่มขี้เกียจซ้อมเริ่มทุกอย่างนะมารีไอ้ก็หาพี่อย่างเดียวไม่อยากชกมวยแล้ว ก็ยังเลือกมวยไม่ได้ค่ะเลือกชกได้เลือกมวยไม่ได้ตอนพาแฟนไปอยู่ต่างประเทศค่ะตอนอยู่บ้านยังชกอยู่ค่ะตอนอยู่ภาคอีสานยังชกอยู่ค่ะชกเกินพันแล้วตอนไปอยู่แคนาดาไปมหาวิทยาลัยก็มีค่ายมวยด้วยแล้วก็ไปค่ายมวยทุกวันค่ะขาดไม่ได้มวยไทยค่ะก็มาบ้านกลับมาอยู่บ้านก็เปิดค่ายมวยขาดไม่ได้จริงๆค่ะ ค่ายมวยของมารีกับแฟนนะคะมันจะพิเศษตรงที่เรารับเด็กทั่วไปนะคะถ้าไม่อยากชกมวยก็ไม่เป็นไรเราก็จะสอนมวยให้แล้วจะพาเด็กทำกิจกรรมแล้วก็จะให้ออกกำลังทุกวันเราจะมารับจากโรงเรียนแล้วก็มาส่งที่บ้านค่ะค่ายมวยเอิญก็น่าจะไม่มีค่ะแล้วค่ายมวยเอิญก็จะน่าจะไม่มีแบบนบที่จะทำได้ใช่ไหมค่ะแล้วเขาจะเอาตัวเฉพาะแค่นักมวยแต่ค่ายมวยของเรารับเด็กทั่วไปแล้วค่ายมวยมารีได้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะอยู่กับลูกสาวก็พูดอังกฤษอยู่กับแฟนก็พูดอังกฤษแล้วก็มีเพื่อนที่จะมาหาใช่ไหมคะเด็กก็ได้เจอแล้วไม่ใช่แบบสอนแบบตรงรู้น่ะแต่เขาจะเจอคำศัพท์บ่อยๆเขาเลยได้แบบจำภาษาไว้นะคะเมื่อมารีไม่ได้เรียนภาษาไทยนะคะก็คือมารีจำเอาแล้วเด็กน้อยของมารีเขาได้เจอภาษาอังกฤษได้เจอบ่อยแล้วก็เจอแบบธรรมชาติด้วยก็คุยกับลูกสาวก็คุยกับแฟนก็มีฝรั่งมาเยี่ยมค่ายเขาได้ภาษาด้วยค่ะเด็กทุกคนนี้ก็มาฟรีนะคะเราเป็นค่ายมวยโชคดีมากเพราะว่าเรามีผู้สนับสนุนจากต่างประเทศนะคะคือค่าน้ำมันรถค่าน้ำค่าไฟเราเอา1 เดือนให้เทรนเนอร์ด้วยค่ะเราก็มีผู้สนับสนุนที่ใจบุญนะคะที่มาช่วยเราค่ะแล้วเราจะมีขนมที่มีประโยชน์ให้เด็กกินก่อนซ้อมหลังซ้อมทุกอย่างนะคะเราโชคดีมากนะคะที่เรามีคนช่วยค่ะแล้วเด็กไม่ได้เสียตังค์เราก็จะซื้อรองเท้าวิ่งอุปกรณ์มวยเรามีสปอนเซอร์บูสเตอร์นะคะจากเบลเยียมใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคนตัดกางเกงมวยอะไรนักมวยของมารีได้ทุกอย่างนะคะนักมวยโชคดีด้วยนะคะที่ได้มาเรียนอยู่นี้นะคะแฟนเป็นนักมวยเมื่อก่อนค่ะแต่ชวนที่เขาเป็นเด็กน้อยนะคะเขาไม่มีค่ายมวยแล้วไม่มีครูฝึกแล้วก็ไม่มีสถานที่คือเขารักแบบสอนกันเองชกกันเองเพราะว่าแบบนี้นะไม่ค่อยมีโอกาสใช่ไหมคะแล้วก็ตอนไปอยู่กรุงเทพเขาได้ชกอยู่ค่ะเขาได้ชกเวทีใหญ่เวทีมาตรฐาน
แต่ไปถามกัวซางด้วยนะคะ เขาไม่เคยได้ลงเต็มที่ค่ะ อยู่ครั้งแรกแฟนก็อยู่นี้ค่ะเขาสอนเขาสั่งมวยขึ้นมาทุกคนค่ะ แต่ช่วงนี้เด็กมันเยอะค่าใช้จ่ายเยอะมาลีหาตังค์ไม่พอแล้วสปอนเซอร์ก็ช่วยเยอะยุคาแต่ก็ไม่พอก็แฟนก็ต้องไปต่างประเทศต้นหาหนึ่งนะคะ แต่งงานปีใหม่กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ชื่อน้องโฟกัสค่ะ ชื่อจริงชื่อศิริลักษณ์ทองมหาค่ะ ำชื่อมวย แก้วอัญชันค่ะ ใครตั้งชื่อนี้ให้ค่ะ นามลิค่ะ มวยมากี่ครั้งแล้วค่ะ 6 ค่ะ ความฝันคืออะไรคะ อยากต่อยมวยต่อยยาวๆชื่อเล่นชื่อน้องหมวย ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงพลอยนิชายินมันค่ะ อายุกี่ขวบคะ 11 แล้วค่ะ แล้วชกกี่ครั้งค่ะ ประมาณ 10 ครั้ง ความฝันคืออยาก แต่มวยเพื่ออยากได้เมียฝรั่งค่ะ เมียฝรั่งนี่อะไรนะ เมียหรือผัวเจ้าเมีย เมียชอบผู้หญิง หนูชื่อเด็กหญิงปารวตีค่ะ ชื่อเล่นน้องชิต้าค่ะ แม่คือเจ้าของค่ายมวยค่ะ ชื่อนุงหนิง ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงกุสุมาปูกลางค่ะ นี่เป็นพี่น้องกันหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าอะไรกัน เป็นเพื่อนสนิท น้องเนี่ยกับน้องหนิงพูดอังกฤษได้ไหม ได้นิดนึง พี่ตาล่ะคะ You speak English? yes So what did you do today? played with the dogs played the buffaloes ก็ไว้ ตามรายการนี้ ตอนนี้อยู่มาที่ค่ายมวยววัฒนะก็สัก2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เห็นว่าเด็กทุกคนนะคะคือตั้งใจฝึก ไม่ว่าจะชกมวยหรือไม่ชกมวยแล้วมาฝึกเฉยๆคือเขาก็ตั้งใจแล้วก็ที่เห็นนะคือเขาตามคำสั่งของมารีมากๆเลย คือเขาบอกว่าวิ่งเขาก็จะวิ่ง เขาบอกว่าเตะเขาก็จะเตะคือแบบว่ามารีเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรงนะแล้วก็คุมผู้ชายเด็กวัยรุ่นได้นะ แต่ว่าที่เห็นด้วยคืออันนี้ไม่ใช่แบบเป็นบรรยากาศที่เครียดนะมันเป็นบรรยากาศที่แบบค่อนข้างสนุกมีทั้งเด็กผู้หญิงทั้งเด็กผู้ชาย แล้วก็มีเด็กที่มาเพื่อความสนุกเฉยๆเพื่อมีกิจกรรมเฉยๆหรือว่ามีเด็กที่แบบตั้งใจชนะตั้งใจชกมวยตั้งใจทำอาชีพในอนาคตนะคะ มาลีจะรับเด็กน้อยทุกคนมาจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมานี่เลย เด็กไม่ได้แวะบ้านค่ะ เขาจะมาซ้อมมวย ก็โรงเรียนเลิกประมาณ4 โมง แล้วก็เราจะเสร็จประมาณ1 ทุ่มค่ะ ประมาณ3 ชั่วโมงแต่นักมวยที่มีรายการหรือนักมวยอาชีพเขาจะซ้อมตอนเช้าอีก1 ชั่วโมงนึงค่ะ
ระดับหนึ่งนะคะของค่ายมวยววัฒนะก็คือเด็กน้อยก็ห่างไกลยาเสพติดนะคะคือมีกิจกรรมให้เขาทำแล้วเด็กน้อยมีความสุขเขาไม่ได้ไปหามองเอิญไม่ได้ไปอยู่ที่เอิญใช่ไหมคะก็คือเด็กก็อยู่นี้มีกิจกรรมทำอยู่นี้ห่างไกลยาเสพติดแล้วอีกอย่างนึงคือจะมีผู้ใหญ่แนะนำตลอดสำหรับมะลิแฟนมะลิพี่บูมแล้วเทรนเนอร์ด้วยค่ะเราก็จะแนะนำเราจะสอนเด็กตลอดเราก็จะบอกว่าแบบมันต้องตั้งใจนะการศึกษาอย่าทิ้งนะตั้งใจเรียนตั้งใจซ้อมมวยคือเขาแบบไม่ใช่เป็นสถานที่ให้เด็กเล่นมั่วเราจะมีตารางก็มาต้องวิ่งแซกก็ต้นกระโดดเชือกอะไรประมาณนี้แล้วแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ที่จะสอนตลอดอันที่สองก็คือเด็กก็อยู่นี้ก็มีความสุขนะคะออกกำลังจะสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นแล้วเวลากลับบ้านจะไม่มีเวลาเที่ยงพ่อแม่เพราะว่ากันเหนื่อยกลับบ้านก็นอนไปเลยใช่ไหมคะแล้วสำหรับมวยอาชีพส่วนมากก็จะมาแบบครอบครัวยากจนแล้วมวยอาชีพเขาได้หาตังค์การศึกษาหาตังค์เก็บชกมวยมีโอกาสไปต่างประเทศแฟนเขาเกิดมาแบบไม่มีอะไรแล้วก็ตอนนี้เขาไปสอนมวยอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะก็คือมวยไทยเป็นกีฬาที่สั่งคนได้แล้วมีโอกาสเยอะแยะถ้าได้เด็ดทีมชาติได้เข้ามหาวิทยาลัยฟรีแล้วถ้าชกมวยเก่งบางที่มหาวิทยาลัยจะขอให้เรียนด้วยแล้วก็ชกมวยให้เขาด้วยก็มีโอกาสเยอะแยะนะคะสำหรับมวยไทยค่ะค่ายมวยวัฒนะนะคะเราว่าจะช่วยเด็กหลายอย่างนะคะก็คือให้เก็บตังค์แนะนำให้แบบลงทุนมีเด็กคนนึงนะคะที่เก็บตังค์ชกมวยแค่ปีเดียวแล้วก็ได้ซื้อควายค่ะแล้วมีอีกคนนึงชื่อน้องแปดนะคะหลานย่าโมลูกแม่มะลิเขาได้ชกเวทีมาตรฐานชัยชนะแล้ววันที่2 มกราเขาจะได้ชกรายการใหญ่ด้วยที่กรุงเทพนะคะเขาเก่งแล้วเป็นเด็กที่ตั้งใจมากเขาอยู่กับป้ามาแต่เกิดแล้วเขาซื้อเครื่องซักผ้าให้ป้าเมื่อก่อนป้าก็ซักผ้าซักมืออย่างเดียวแล้วก็เขาซื้อเครื่องซักผ้าให้ป้าแล้วเขาได้ซื้อทอง1 บาทแล้วก็เก็บตังค์ได้ด้วยค่ะก็อีกอย่างนึงคือเรามีเทรนเนอร์อีกคนนึงนะคะชื่อหนุ่ยแล้วเขาเมื่อก่อนมาช่วยมะลิแต่มีโอกาสที่จะไปออสเตรเลียนะคะแล้วมะลิส่งเข้าไปต่างประเทศเขาก็ได้เป็นครูฝึกมวยอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะมะลิไม่ได้ไปไหนก็อยู่นี่ทุกวันนะคะวันอาทิตย์ถ้าเด็กไม่มีรายการจะให้หยุดซ้อมแต่จะอยู่ด้วยกันบางทีจะพาไปดูหนังบางทีจะพาว่ายน้ำแบบอยู่ด้วยกันทุกวันแต่บางอาทิตย์ได้วันหยุดแต่อาทิตย์นี้ซ้อมไม่หยุดเพราะว่าเด็กมีรายการชกค่ะเด็กที่อยู่กับมะลิน่าจะทั้งหมดถ้ามาทั้งหมดประมาณ20 คนค่ะได้ที่นอนกินกับมะลิทุกวันก็มี3 คนแล้วจะมีเด็กที่มาอยู่ด้วยกันชวนเสาร์อาทิตย์หรือชวนพิเทอมนะคะจะมาอยู่ด้วยค่ะอนาคตวัฒนะก็อยู่นี่แล้วบ่ได้ไปไหนดอกก็อยู่นี่ค่ะก็ถ้ามีเด็กน้อยเขาค่ายมะลิก็อยู่ค่ะก็แค่นี้เราไม่ได้หวังอะไรมากมายค่ะคือเด็กอยู่กับเรามีความสุขเด็กก็ห่างไกลยาเสพติดเด็กก็ดังใจเรียนดังใจซ้อมมวยก็แค่นี้เราดีใจแล้วค่ะเราไม่มีความว่างอะไรมากมายค่ะก็คือก็เปิดให้เด็กทุกวันนะคะก็แค่นี้ก็ดีค่ะ